สวัสดีครับพบกับช่องนายหนึ่ง91กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ทุกคนได้ดูพรีวิวกันไปวันนี้เราก็จะมาเทสมุมกล้องกันดูนะครับผมมันจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลย
ำต่อไม่ค่อยได้ไม่มีใครแน่นอนชี้ทักอะไรตรงอะไรไม่เลยคอยรู้แต่ว่าเขาจะผ่านมาไม่มีผ่านมาสักคนเลยเราก็พร้อมแต่ไม่ได้นะจะต้องทำอะไรสักอย่างจะต้องมีการจัดการตัวเองที่ดีกว่านี้ทำไมฉันรู้สึกไม่ดีเลยเวลาถนนบางถนนแล้วมันไม่มีการปูเส้นฉันรู้สึกไม่อุ่นใจไม่ปลอดภัยกับถนนที่ทำอะไรโอ้โหถือว่าดีนะทำได้โอ้มีหน้าไปทางเดียวแล้วอีกอันนี้ก็จะแรงอันนี้ก็ไม่ดีโอ้โหสวยงามจริงๆเลยโอ้ข้าวสีเขียวเจอกับแสงพระอาทิตย์ยามเย็นที่ตาออกมาเป็นสายทองสีเหลืองโอ้โหสวยงามประหลาดตาจริงๆไปทำอะไรฉันเคยมีพฤติกรรมที่เข้าข้างทางเข้าเป็นหญ้าฉันเข้าไปอะไรฉันรู้ตัวเองดีนายก็น่าจะทำเหมือนที่ต่างกับฉันนะกำลังจัดการกับรถตัวเองเนี่ยไม่รู้รถเขามีปัญหาอะไรสงสัยไม่ได้ใช้มันเครื่องดีๆนั่นแน่ก็ใช้แล้วก็ไม่คิดถึงหงุดหงิดกับรถง่ายโอ้ย